ชาติที่สวยงามอยากมีบ้านอย่างนี้จัง อันนี้ดูไหมเอ๊ะนี่ก็ตรงนี้ อันนี้คือเด็กบ้ามาจากภูเก็ตนะฮะเด็กบ้านะครับผม เป็นเด็กพิเศษครับเริ่มมีโครงการใหญ่มากครับที่ตอนนี้ก็คือจะร่วมงานทุกงานที่เพื่อสังคมครับแล้วอยากให้สังคมมีความสุขแล้วก็รุ่งเรืองทุกคนนะครับ ที่โพสต์ประจำครับผมเด็กบ้าแดงครับก็เขียนกันเนี่ยคือเด็กพิการครับผมสวยนะฮะพูดถึงธรรมชาติที่สวยมากเป็นโลเคชั่นที่สวยมากเราเอามาวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตากแล้วนะครับผมปั๊มปตทจังหวัดตากนะครับ